ปานลุงสวัสดีจ้าเฮ็ดอาหารง่ายๆแซ่บๆกับครัวปานลุงมื้อนี้ก็มาพอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องสบายดีกันสุขทุกคนเนาะจ้ะเนาะจ้ามื้อนี้สิพาเฮ็ดขนมเข่งจ้าขนมเข่งไว้ถวายเจ้าหรือว่ารับประทานเป็นของว่างเนาะจ้ะเนาะ Hello welcome to ปานลุง kitchen today I am making Thai sweet will make from banana leaves ค่ะเฮาก็ได้ใบตัดใบตองไว้แล้วก็ตากแดดให้เขาเหี่ยวจักหน่อยค่ะแล้วก็เฮาได้เอามาตัดเป็นกลมๆแล้วก็เฮ็ดเป็นถ้วยไว้เนาะค่ะเนาะค่ะสิสาธิตให้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ใบตองของเฮาค่ะไปตากแดดไว้จักหน่อยให้เขาเหี่ยวจักหน่อยเขาจังสิบ่แตกเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาใส่ถ้วยกลมหรือว่าภาชนะอันใดก็ได้ค่ะให้กลมๆแบบนี้จะเฮ็ดเป็นเชฟของเขาเนาะค่ะเนาะค่ะอันนี้ความกว้างก็12เซนติเมตรค่ะเอาก็ใส่ลงไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะใส่มีดปลายแหลมๆค่ะค่อยๆกรีดค่ะอันนี้แม่พิมพ์สำหรับตัดก็ดีเนาะค่ะเนาะนี่เครื่องตัดเป็นแม่พิมพ์เขาเจ้าที่เฮ็ดเป็นในโรงงานเขาเจ้าสิมีเครื่องตัดสิง่ายค่ะอันนี้ก็สำหรับเฮ็ดอยู่ในครัวเรือนเนาะค่ะเนาะค่ะก็ได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะค่ะเราเสร็จแล้วเฮาก็เอามาหนีบค่ะมาหนีบอันนี้ตากแดดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะใบกล้วยก็สิมีเป็นลายๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะเป็นลายๆแบบนี้เฮาก็สิเอาสลับกันค่ะปกติแล้วก็สิสลับกันไล่ตรงลงมาอันนี้ก็ตรงขึ้นไปเฮาสิขวางแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อที่ว่าบ่ให้เขาแบบคอนโทรลซึ่งกันและกันบ่ให้เขาแตกค่ะสมมติว่าเขาแตกเขาสิแตกไปตามรอยแบบนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้เขาสิบ่แตกค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเอาไปอังไฟหรือว่าเอาไปตากแดดเขาสิเหี่ยวอยู่แล้วเขาก็บ่แตกหรอกค่ะค่ะเฮาสอนกันแล้วเฮากับสิมาเย็บเนาะค่ะเนาะค่ะบีบลงไปประมาณนี้ก็ค่ะใส่แม็กหนีบค่ะเอาด้านในเข้าค่ะเก็บความของเขาไปข้างในค่ะการเฮ็ดกระทงเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่มีเวลาเฮ็ดก็ไปซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะเอาบ่มีขายก็ต้องเฮ็ดเองค่ะก็ต้องซื้อใบตองมาแต่ว่าที่เบกซื้อก็จะเป็นของแห้งเนาะค่ะเนาะของแห้งแต่ว่าดีที่สุดเอาของสดค่ะเฮาก็สิกาเฮ็ด4ด้านเนาะค่ะเนาะค่ะ4ด้านลุมลงไปประมาณค่ะได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดง่ายๆสนุกค่ะเป็นกิจกรรมใหม่ในครัวเรือนซอยกันเฮ็ดลูกหลานเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเพลิดเพลินได้ความรู้พร้อมค่ะใบตองเฮาก็ต้องทำความสะอาดพร้อมเนาะค่ะเนาะเสร็จทั้ง2ด้านใช้ผ้าเช็ดผ้าชุบน้ำเช็ดก็ได้ค่ะเพื่อให้ความสะอาดแบบนี้เนาะค่ะเนาะค่ะค่ะกับมะเมืองส่วนผสมของแป้งค่ะค่ะเฮาก็ใส่แป้งข้าวเหนียวค่ะแป้งข้าวเหนียว500 กรัมค่ะแป้งข้าวเจ้า100 กรัมrice flour 100 กรัมค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นใบเตยสำหรับตอนที่เฮาจะเอาลงไปใส่ในหม้อต้มน้ำค่ะใบเตยชุดนี้ค่ะอันนี้ก็สีแดงเอาใบจุดเนาะค่ะเนาะแล้วแต่หันบ่จุดก็แล้วแต่ค่ะแล้วก็สิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะค่ะส่วนนี้เป็นส่วนกะทิค่ะมื้อนี้เฮาสิเป็นเฮ็ดเป็นสูตรกะทิเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาก็เตรียมไว้1ถ้วยแล้วก็น้ำตาลทรายกับน้ำตาลมะพร้าวอย่างละ2ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็สิใส่ใบเตยลงไปน้ำค่ะค่ะก็น้ำตาลนี่ก็แล้วแต่มักค่ะอาจจะเป็นน้ำตาลทรายแดงก็แซ่บคือกันค่ะเนาะค่ะเนาะแล้วแต่สูตรแล้วแต่มักค่ะเดี๋ยวเฮาสิมาผสมแป้งเฮาเลยค่ะค่ะตอนนี้เฮาสิมาต้มกะทิเฮาค่ะค่ะเคี่ยวไฟอ่อนค่ะใส่น้ำตาลเฮาลงไปแล้วก็ใบเตยค่ะค่ะตอนนี้น้ำตาลกำลังเดือดค่ะเฮาสิซิมรสเบิ่งจักหน่อยค่ะ
หั่นจืดไปเฮาก็สิเติมน้ำตาลอีกค่ะจืดไปนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้เติมลงไปอีกประมาณ1 ช้อนเนาะค่ะเนาะค่ะซิมรสเมืองแล้วตะมักค่ะแล้วตะมักค่ะความหวานน่ะค่ะเพราะเขาเดือดแล้วเฮาก็ปิดไฟให้เขาเย็นโตก่อนเฮาจังสิใส่ลงไปในแป้งค่ะตอนนี้เฮาก็สิมาผสมเลยค่ะค่ะน้ำกะทิเฮาก็เย็นแล้วเฮาเอาใบเตยออกเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาก็สิค่อยๆเทลงไปค่ะค่อยๆเทลงไปหรือว่าจะตักใส่ก็ได้ค่ะบ่ต้องให้เขาเหลวเกินไปค่ะค่อยๆเทลงไปก่อนค่ะพ่อก็เทลงไปอีกค่ะน้ำกะทิเห็นพ่อก็ใส่น้ำเติมได้ค่ะน้ำตาลเนาะค่ะเนาะใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะค่ะก้อนสี่เอาลงไป1ก็เดี๋ยวซิมเมืองก่อนค่ะซิมเมืองว่ารสชาติเป็นยังไงความหวานได้ไปใส่ได้แล้วค่ะขณะเดียวกันเราอาจจะเติมน้ำตาลลงอีกก็ได้ค่ะหันเราต้องการความหวานเพิ่มขึ้นนะคะเนาะเนี่ยประมาณนี้แหละค่ะประมาณนี้ใส่ได้แล้วค่ะประมาณนมข้นค่ะ50 กรัมใส่โถนี่ค่ะค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมัดกรองแล้วค่ะเนาะค่ะเขาเทใส่โถเลยค่ะเทใส่ตะแกรงเนี่ยค่ะเพื่อที่จะให้เนื้อแป้งเขาละเอียดค่ะไม่ต้องกรองอีกค่ะเวลาเขาตีแป้งอาจสิแบบว่าบละเอียดเนาะค่ะเนาะอาจจะเป็นแป้งกอดกันอยู่เอามากรองอีกทีนึงเนาะค่ะเนาะ
ค่ะเขาจะเห็นว่าเป็นก้อนแบบนี้แหละค่ะเขาก็สามารถจะเอาค่ะบีบเขาให้แตกลงได้ค่ะอันเขาบอมาเห็ดแบบนี้เขาก็จะเป็นก้อนที่ลงใส่แหละค่ะเวลาเอาไปหนึ่งก็จะเป็นก้อนจุดๆค่ะประมาณนี้ค่ะใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วเขาก็สิพักไว้1 ชั่วโมงค่ะพักไว้1 ชั่วโมงแล้วเขาก็จะเอาใบตองเขามาทาน้ำมันร้อนเนาะค่ะเนาะกาไว้หรือว่าแลกไว้ก็ได้ค่ะตอนนี้ก็สิมาทากระทงเขาค่ะเขาก็เตรียมน้ำมันไว้แล้วก็แป้งค่ะถ้าบ่ให้เขาติดกระทงเนาะค่ะเนาะใส่น้ำมันท่าแบบนี้ค่ะค่ะตอนนี้เขาก็สิมาหยอดค่ะแป้งเขาก็พักไว้1 ชั่วโมงแล้วเอาสิคนเขาจังน้อยนะคะเนาะค่ะเขาจะหยอดบ่ให้เขาเต็มคักค่ะเพราะว่าเหลือพื้นที่เวลาเขานั่นเขาสิฟูขึ้นมาเนาะค่ะเนาะเวลาเขาเดือดเวลาเขาสุกเขาสิฟูขึ้นมาอีกค่ะประมาณนี้ก็พอค่ะค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเฮาก็หยอดครบแล้วค่ะเฮาสิว่างให้เขาเต็มหม้อพอดีค่ะเพราะว่าอันบ่เต็มหม้อเขาสิเบี้ยวเนาะค่ะเนาะค่ะกะให้เต็มพอดีค่ะเวลาเขาอืดโตขึ้นมาเขาก็สิบ่เบี้ยวไปเบี้ยวมาเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาก็สิเอาลงไปตั้งไฟแล้วค่ะค่ะเขาก็เอาน้ำใส่หม้อกับประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับ1แล้วก็เอาใบเตยลงค่ะแล้วก็ร้อยน้ำเดือดก่อนยังเอาขนมเข้าลงตั้งค่ะค่ะเดือดแล้วค่ะก็ปิดฟ้าไว้ค่ะค่ะประมาณ20 นาทีเดี๋ยวเขามาเมืองกันอีกแค่นึงค่ะค่ะก็ผ่านไปแล้ว30 นาทีค่ะรู้สึกว่าได้แล้วค่ะค่ะก็จะเห็นว่าเขาฟูขึ้นมาเต็มกระทงเนาะค่ะเนาะค่ะเขาก็จะปิดไฟแล้วก็จะพักไว้ให้เขาเย็นค่ะค่ะเขาก็จะปล่อยให้เขาเย็นโตแล้วเขายังสิจุดสีลงไปเนาะค่ะเนาะให้เขาเย็นก่อนค่ะค่ะตอนนี้เขาก็เย็นโตลงแล้วเขาก็จะใส่สีค่ะจุดตรงกลางของเขาเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นสีผสมอาหารค่ะจุดแบบนี้เนาะค่ะเนาะถ้าบ่อยากจุดก็ได้ค่ะแล้วแต่ดีไซน์ค่ะการไหว้เจ้าก็ต้องใส่จุดแบบนี้เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นยังไงหน้าตาที่นี่กับไหว้เจ้าได้เนาะค่ะเนาะค่ะหรือว่าจะเป็นของฝากของขวัญของฝากรับประทานเป็นของว่างเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามารับชมและให้กำลังใจครัวปันลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำแน่ได้จ้าจะได้เห็นคลิปใหม่ๆต่อไปก็ฝากกดกระดิ่งน้ำจ้าค่ะพอกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ Thank you so much for watching see you next video Thank you bye bye สวัสดีจ้า